แปลงร่าง สวัสดีครับพบกับ Legend Whisker อีกเช่นเคยนะครับสำหรับการแปลงร่างแบบ C-Dance นะครับจะใช้มุมกล้องในการหมุนรอบตัวคาแรคเตอร์นะครับทำให้การแปลงร่างนั้นน่าสนใจและสำหรับคลิปก่อนซึ่งผมได้เคยสาธิตไปแล้วการแปลงร่างแบบเดียวกันแต่ใช้กรอกนะครับจะล็อกมุมกล้องเอาไว้ด้านหน้าแล้วก็เป็นการ Dolly In หรือ Dolly Outหรือก็คือการซูมเข้าซูมออกได้แต่ไม่สามารถออร์บิทซ้ายขวาหรือหมุนรอบ180องศา360องศาได้นะครับแต่วันนี้ Legend Whisker มีวิธีที่จะหมุนมุมกล้องซ้ายขวา180 360องศาขณะแปลงร่างได้แล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวิธีการกันเลยดีกว่าครับวิธีการก็จะคล้ายกับคลิปแปลงร่าง30วินาทีนะครับแต่เพื่อให้การแปลงร่างหมุนมุมกล้องได้ในคลิปนี้จะมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับหากเพื่อนๆสนใจก็ไปดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆจะเริ่มจากคลิปนี้เลยก็ได้เช่นกันครับเราจะเริ่มด้วยรูปภาพ2รูปนะครับคือรูปภาพก่อนแปลงร่างและหลังแปลงร่างเสร็จจากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ Gemini เลยครับใน Gemini เพื่อนๆจะต้องไปสร้างเจมก่อนนะครับชื่อ C-Dance 2.0 Transformation Hero สำหรับวิธีการในการสร้างให้เพื่อนๆกดตามลูกศรสีแดงที่ชี้ขึ้นข้างบนเลยนะครับจะมีคลิปในการสร้างเจมแต่ก่อนจะไปสร้างเจมให้ Copy พร้อมที่อยู่ในลิงก์ใต้ Description ในคลิปนี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเจมตัวนี้แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยครับเมื่อสร้างเจมได้แล้วก็ให้กดเข้าไปที่เจมนะครับคือ C-Dance 2.0 Transformation Hero เจมตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง C-Dance นะครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งกรอกนะแล้วก็ใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะหลากหลายระบบนะแต่ในคลิปนี้เราจะใช้กับกรอกนะครับเราก็เพิ่มรูปภาพเลยครับรูปภาพแรกก็คือรูปภาพแมวนะครับก่อนที่จะแปลงร่างแล้วก็รูปภาพ2คือแมวที่แปลงร่างเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็กดเจนได้เลยครับจากนั้นนะครับก็ไปเลือกแบบของการแปลงร่างนะครับผมจะเลือกแบบที่3นะตรงนี้ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆสามารถไปเขียนว่าช่วยทำให้เป็นภาษาไทยก่อนก็ได้นะครับเขาก็จะทำมาเป็นภาษาไทยเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับเอาละครับผมก็เพสไปนะครับเป็นแบบที่3 Shadow Assembly แล้วก็ต้องกำหนดนะครับวินาทีในการแปลงร่างทั้งหมดผมก็จะเอา30วินาทีนะครับโดยกำหนด10วินาทีต่อซีนจุดเริ่มต้นของการแปลงร่างคือเข็มขัดแล้วก็ให้ร้องตะโกนแปลงร่างภาษาไทยเนาะแปลงร่างแบบนี้เลยนะจากนั้นก็กดส่งเลยครับนี่นะครับเป็นปัญหาของ Gemini ตลอดมาเลยนะครับก็คือเขาชอบไปสร้าง Nano Banana ไปโหลด Nano Banana นะบางทีก็โหลดเป็นภาพบางทีก็โหลดเป็นวิดีโอนะครับนี่คือวิธีการนะครับในการแก้ให้พิมพ์ว่าคุณทำผิดกฎแล้วส่งไปเลยครับเดี๋ยวเจมนะครับเขาก็จะระลึกได้เองนะครับว่าเขาทำผิดนะโอเคครับนี่ครับกลับมาแล้วนี่นะครับเขาก็จะเจนมาให้นะครับเป็น JSON Script Scene 1 2 3เลยนะครับแล้วก็ Copy ไปทั้งหมดก่อนนะครับจากนั้นที่เจมแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับ Create all global constraints in JSON Script จากนั้นก็กดส่งเลยครับที่โน้ตของเรานะครับจะมีซีน1 2 3เลยนะครับเราจะไม่เอา2กับ3นะครับเราลบทิ้งไปก่อนนะครับเราจะเอาซีน1ก่อนนะครับจากนั้นเราก็ Copy นะครับที่ all global constraint นะครับที่เราได้จากเจมนะครับเอาไปวางไว้ข้างบนสุดเลยนะครับก่อนเข้าซีน1นี่ครับเราจะได้2ส่วนต่อกันแบบนี้จากนั้นเราก็ Copy ไปเลยครับทั้งหมดนะครับจากนั้นก็ไปที่กรอกครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับที่จะทำให้เราสามารถหมุนมุมกล้องตอนแปลงร่างได้นะครับเมื่อมาที่กรอกนะครับให้ไปที่ Imagine จากนั้นก็กดที่ Image ครับแล้วก็กดบวกนะครับแล้วก็เลือกภาพไปนะครับภาพที่เลือกก็คือภาพเริ่มต้นนะครับก็คือแมวก่อนแปลงร่างแล้วก็แมวหลังแปลงร่างนะครับ
จากนั้นนะครับก็เพจพร้อมลงไปนะครับแต่อย่าเพิ่งส่งนะครับให้ก๊อปพร้อมนี้ไปนะครับซึ่งผมก็ได้ใส่ไว้ใน description ซึ่งอยู่ในอีกลิงก์นะครับพร้อมชื่อ Cinematic นะครับจากนั้นเราก็ copy พร้อมไปทั้งหมดเลยครับจนถึงคำว่า description นี้เลยนะครับ copy ให้หมดเลยครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Grok นะครับเอาไปวางไว้ด้านบนสุดนะครับตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้ก็คือการที่เราจะสร้าง contact sheet ที่เป็นเรื่องนะครับเป็นการเล่าเรื่องนะครับเรื่องของเราก็คือการแปลงร่างนั่นเองนะครับเขาก็จะทำเป็นภาพเป็นช่องๆมานะครับ4ช่องแสดงถึงการแปลงร่างที่ค่อยๆเกิดขึ้นนะครับแต่เราจะใช้แค่รูปเดียวนะครับนี่ครับเราได้แล้วนะครับรูปแรกรูป2รูป3รูป4แต่เราจะใช้แค่รูปเดียวเองครับก็คือรูปนี้นะผมจะเอาแค่รูปเดียวพอเพราะว่าเป็นจุดอ้างอิงสีสันนะครับแล้วก็ตัวเมคานิกที่จะใช้ในการแปลงร่างต่อไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมดนี้ผมใช้ใน Grok ทั้งหมดนะครับไม่มี Nano Banana เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Grok แบบไลท์เนาะหรือว่าเป็น Super Grok ก็ไม่ต้องสลับไปใช้ Nano Banana เลยนะครับเอาละครับเมื่อได้รูปทั้ง4รูปมาผมก็จะเซฟเลยนะครับจากนั้นที่โปรแกรมตัดต่อภาพในโทรศัพท์นะครับเราก็ครอปมารูปหนึ่งนะครับผมก็เลือกรูปแรกนะครับที่มีเข็มขัดแบบนี้จากนั้นที่โปรแกรมตัดต่อภาพที่เพื่อนๆมีนะครับจะเลือกใช้อันไหนก็ได้นะครับสำหรับผมก็มี Sketch นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า Android หรือเพื่อนๆจะใช้โปรแกรมอื่นๆมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมใช้ Sketch เนาะแต่ก็อะไรก็ได้ครับหลักการก็คือเราจะเอารูปนะครับ2รูปก็คือรูปแมวนะครับก่อนการแปลงร่างแบบนี้นะครับมาวางไว้แบบนี้นะครับถ้าเราต้องการ9:16ก็ต้องเป็นแนวแบบนี้นะครับแล้วเราก็ย่อรูปลงไปนะครับเพื่อให้สามารถวางอีกรูปหนึ่งได้นะครับผมก็จะย่อไปประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ไปเลือกรูปนะครับที่เป็นแมวใส่เข็มขัดนะครับที่เราได้มาจากGrok เมื่อสักครู่นะเอามาวางเทียบกันแบบนี้นะครับให้พอมีช่องสีขาวๆให้เห็นว่าเป็นคนละรูปกันนะครับเนี่ยนะครับผมก็วางแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะเซฟเลยจัดนิดนึงโอเคครับเสร็จแล้วเราก็ไป Copy พร้อมเดิมนะครับซึ่งอยู่ในโน้ตนะที่มีทั้ง global constraint แล้วก็ scene 1นะครับ Copy มาทั้งหมดเลยครับจากนั้นกลับไปที่ Grok เลือกวิดีโอครับตอนนี้เราจะเจนวิดีโอแล้วนะครับเราก็เลือกนะครับ10 วินาทีนะครับแล้วผมก็จะไปเลือกรูปภาพเมื่อสักครู่นะครับที่เป็นรูปคู่กันนะครับมีแมวนะที่ยังไม่แปลงร่างกับแมวที่ใส่เข็มขัดนะครับเสร็จแล้วเราก็วางพร้อมลงไปเลยครับแล้วเริ่มเจนเลยครับซึ่งผมจะกดเจนไปเลย4ทีรวดเลยนะครับเพื่อเอามาเลือกกันทีหลังแล้วเราก็จะเป็นการประหยัดเวลาด้วยนะครับเพราะเขาเจนได้พร้อมกันหลายคลิปครับแรงร่างเอาละครับผมได้คลิปแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับผมก็จะไปเอาเฟรมสุดท้ายนะครับของคลิปแรกเพื่อนำไปส่งให้เจมนะครับให้เจมวิเคราะห์ภาพเพื่อที่จะออกเป็นพร้อม JSON Script ซีนที่2ต่อไปครับที่เจมนะครับเราก็เลือกเฟรมสุดท้ายของคลิปแรกใส่ลงไปนะครับแล้วก็ระบุด้วยว่านี่คือเฟรมสุดท้ายของsegment 1นะครับเพราะใน JSON Script เขาบอกว่าเป็น segment นะ segment ก็คือคลิป1นั่นแหละเขาก็อาจจะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเป็นคลิป1พาร์ท1อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็เรียกตามของเขาไปนะครับนี่คือเฟรมสุดท้ายของ segment 1เอาละครับเราได้ segment 2นะหรือว่าคลิป2แล้วก็ copy ไปเลยครับแล้วไปวางแทนคลิป1นะครับจากนั้นนะครับที่ constraint ด้านบนจะมีคำว่าแปลงร่างอยู่นะครับนี่นะครับที่เขียนว่า call signal เนี่ย
คำว่าแปลงร่างเรามองคำว่าแปลงร่างก็ได้นะครับแล้วเราก็ลบตรงนี้ออกไปนะครับเพราะว่าซีนที่2เราจะไม่มีการตะโกนว่าแปลงร่างแล้วนะครับเอาละครับเมื่อทั้งหมดเรียบร้อยก็ Copy ทั้งหมดไปเลยครับกลับมาที่กรอกครับเลือกจุด3จุดกด extend video ครับเราก็จะ extend ไปอีก10วินาทีวางพร้อมเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็กดเจนเลยครับโดยผมก็กดเจนไป4ทีเลยนะครับแล้วก็มาเลือกเอาและนี่ก็คือผลลัพธ์นะครับผมเลือกคลิปนี้เพราะว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับส่วนคลิปอื่นๆก็อาจจะหลอนไปเละไปอะไรอย่างนี้เราก็ไม่เอานะครับเราเลือกทีละ4คลิปเลยครับเพื่อเอามาเลือกทีหลังเนาะนี่นะครับพอมันยาวไปนะมันก็จะไม่โอเคนะอันเนี้ยแต่ผมคิดว่าช่วงแรกโอเคละนะครับจนถึงมีการมีเกราะช่วงอกโผล่ขึ้นมาผมก็จะเอาแค่นี้นะครับเราสามารถไปตัดได้นะครับและนี่ก็คือรูปสุดท้ายนะครับของซีนที่2ผมก็จะนำรูปนี้นะครับไปให้เจมวิเคราะห์เพื่อออกมาเป็น JSON Script ซีน3นะครับวิธีการก็เหมือนเดิมครับไปที่เจมนะครับแล้วก็เลือกรูปภาพก็คือรูปแมวเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็บอกด้วยครับว่านี่คือเฟรมสุดท้ายของเซกเมนต์ที่2และนี่คือ JSON Script ของเซกเมนต์ที่3นะครับหรือซีนที่3เราก็ไปลบเซกเมนต์ที่2ออกไปนะครับแล้วก็ Copy เซกเมนต์ที่3ใส่เข้าไปนะครับไปแทนที่เซกเมนต์ที่2นะจากนั้นก็ Copy ทั้งหมดไปเลยครับกลับมาที่กรอกครับเราจะไม่ใช้ฟังก์ชัน extend แล้วนะครับเราจะเริ่มกันใหม่เลยนะก็เลือกรูปภาพมาครับรูปภาพก็คือเฟรมสุดท้ายของซีนที่2นะครับที่มีเข็มขัดแล้วก็มีเกราะอกบางส่วนแล้วนะจากนั้นก็เลือกภาพแมวที่แปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็วางพร้อมลงไปเลยครับแล้วก็กดเซนเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็นำคลิปที่ได้มาตัดต่อเข้าด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้วเลยดีกว่าครับแรงร่างเป็นอย่างไรบ้างครับการแปลงร่างที่สามารถหมุนได้360องศาแบบนี้นะครับดูน่าสนใจมากขึ้นหรือไม่ครับเพื่อนๆที่ใช้กรอกอยู่ก็สามารถนำไปลองเล่นหรือทดลองดูได้นะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปที่นำเทคนิคดีๆแบบนี้มานำเสนอก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Legend Whisker ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ